สวัสดีจ้าวันนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้วันพฤหัสจ้าของผมวันพฤหัสนะวันนี้จะอยู่ใต้ต้นโพเด้อจ้าวันนี้เจอกับแม่ย่านะจ้าวันนี้มีตามนี้จ้ามาดูอะไรบ้างว่ามีอะไรวันนี้มีถั่วฝักยาวจ้าผักกาดสีสวยจ้าวันนี้ผักเยอะมากค่ะอันนี้จะเป็นผักกาดดำนะคะอันนี้ผักตองโอหรือว่าผักขี้ควายจ้าสวยขนาดเลยดอกกระดำจ้าสวยวันนี้ฮ่องเต้จ้าจากนั้นก็คะน้าจ้าอันนี้คะน้าไม่ได้แยกปลูกนะคะ อันนี้เป็นก้ามันจ้ะเลยต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไรจากนั้นก็มีสลัดจ้ายังจ้ายังกองยังไม่หมดอยู่ข้างล่างยังเต็มอยู่เลยค่ะนี่ดอกกระดำจ้าอันนี้ก็ฮ่องเต้จ้ายังเยอะๆเลยที่ไม่พอจ้ะนี่ค่ะอยู่ใต้ต้นโพนะจ๊ะ